สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บล็อกของเราในวันนี้อีกครั้งนะฮะก็วันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์ของ NAS Upgrade กันอีกครั้งนะฮะก็หลังจากที่ตอนที่แล้วเนี่ยเราได้มาดูกันในเรื่องของฝั่งฮาร์ดแวร์กันแล้วใช่ไหมฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในฝั่งของซอฟต์แวร์กันบ้างว่าOS ที่ผมใช้นั้นคืออะไรแล้วมีการคอนฟิกยังไงแล้วก็มันทำอะไรได้บ้างนะฮะเผื่อใครอยากที่จะมี NAS อยู่ในบ้านแล้วจะทำตามอะไรแบบนี้ก็ลองดูได้นะอะไรแบบนี้เริ่มที่ตัว OS ก่อนละกันฮะ OS เนี่ยต้องยอมรับว่าของเก่าเนี่ยผมใช้ Windows เนอะเพราะว่าประเด็นคือที่ใช้ Windows เพราะว่ามันอยู่ที่การเล่นเกมต่างๆคือเหมือนกับว่าเครื่องที่ผมใช้ทำเป็น NAS อะมันไม่ได้เป็นแค่ NAS ไงคือมันเป็น Desktop PC ด้วยอะไรเงี้ยมันบางทีเราอยากจะเล่นเกมที่มันเป็นแบบ Triple A เกมซึ่ง iMac มันแน่นอนว่าคุณก็รู้ว่า iMac มันก็ไม่ไหวอยู่แล้วถูกไหมมันอยากเล่น Triple A เกมเลยต้องใช้เครื่องนี้เป็นตัวเครื่องเล่นเกมด้วยแล้วก็อยากจะใช้พวกNVIDIA CUDA ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยลำพังแล้วเครื่องนี้จริงๆมันไม่ได้เป็น NAS ซะทีเดียวมันก็เป็น NAS แหละแต่ว่ามันทำอย่างอื่นได้ด้วยมันให้สเปคหลายอย่างมันสูงขึ้นแล้วก็มี requirement บางอย่างที่เพิ่มขึ้นเนาะเรื่องยากนิดนึงในการที่จะลงซอฟต์แวร์ใช้ต่างๆนะฮะถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ใช้ Windows 10เหมือนเดิมล่ะเห็นไหมทำไมถึงต้องใช้อย่างอื่นอันนี้คำตอบข้อที่1คือเรื่องของการทำเลทฮะก่อนหน้านี้คือผมใส่ฮาร์ดดิสก์ไป2ลูกเนาะซึ่งฮาร์ดดิสก์2ลูกอ่ะเราใช้กันคนละ partition เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องทำเลทหรืออะไรก็ตามหรือว่ามีโปรโตคอลในการที่เราจะเก็บรักษาข้อมูลอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งถามว่าพอเราใช้ฮาร์ดดิสก์มากขึ้นนะครับ scale up ขึ้นอ่ะบางทีเราอยากจะให้1 partition น่ะมันมีได้มากกว่านั้นมากกว่า4 TBถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้ทำเลทเนี่ยมันเริ่มจะไม่ตอบโจทย์แล้ว2คือ data ที่เราเก็บอะครับพอเราเก็บไปนานๆเข้าอะครับ hard disk เนี่ยมันจะมีช่วงเวลาในการใช้งานที่มันการันตีของมันเนาะพอมันพ้นช่วงนั้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่การันตีแล้วเพราะฉะนั้นบางครั้งมันจะมีอาการแบบ bad sector บ้างเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำให้ข้อมูลเราสูญหายได้เนาะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำ backup protocol อะไรถูกไหมฮะซึ่งการทำเลทเนี่ยมันเข้ามาช่วยในเรื่อง2เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยคือ1ก็คือเหมือนกับเรา merge hard disk เข้าด้วยกันเนาะทำให้ partition ของเรามันใหญ่เกิน4 TBตามที่ hard disk เรามีถูกไหม2คือ rate อะครับมันจะมีการทำพวกparity bit เนาะถ้าเราใช้เป็น rate ที่ไม่ใช่ rate 1นะฮะเดี๋ยวผมไปเขียนเรื่อง rate อีกทีนึงให้ทุกคนอ่านเนาะคือ rate มันมีหลายอย่างมากคือมันแล้วแต่เราเลือกใช้นะแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ rate ซะทีเดียวผมใช้OS ที่ชื่อว่า unrate แต่เดี๋ยวผมอธิบายต่อว่า unrate คืออะไรนะฮะอันนี้คือสาเหตุหลักๆที่เปลี่ยนไปใช้ OS ตัวอื่นที่ต้องการจะเปลี่ยนนะอีกอันนึงที่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เชิงหรอกมันเป็น optional เฉยๆก็คือเรื่องของการ transfer data ครับคือตัว hard disk ที่ผมใช้อ่ะมันเป็น WD RAID 4 TB เนาะปัญหามันคือว่าตัวรอบหมุนของมันอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ 5,400 5,200 ประมาณนี้ซึ่งมันเป็น hard disk แบบ archival อ่ะมันช้าคือ hard disk รอบต่ำมันทำให้การทำงานนะครับมันช้าลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา transfer dump พวก footage ใหญ่ๆเข้ามาอย่างเนี้ยไฟล์ footage จากกล้องเนี่ยครับเป็น Sony A64 เนี่ยเป็น 4K 30 เฟรมนะ29 something เฟรมนั่นแหละพอเราดัมป์ฟุตเทจเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ปรากฏว่ากว่ามันจะ copy เสร็จคือมันช้ามากซึ่งพอเราไปดูพวก NAS solution อย่าง Synology อย่างพวกQDAP อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็จะมีการทำสิ่งที่เรียกว่า caching คือเรามี SSD วางขั้นอยู่ใช่ไหมแล้วพอเรา copy ปุ๊บ copy ไฟล์เข้ามาดัมป์ฟุตเทจเข้ามาปุ๊บมันก็จะไปลง SSD แล้วหลังจากนั้น SSD มันค่อย copy ต่อไปที่ hard disk อีกรอบหนึ่งทำให้เราใช้เวลาในการ copy น้อยลง Windows เนี่ยผมพยายามหาแล้วนะแต่ว่ามันทำไม่ได้ใน Windows 10อ่ะคือถ้าสมมติว่า Windows Server มันทำได้เนี่ยผมก็จ่ายไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่า Windows Server เท่าที่ถามเพื่อนมาเนี่ยมันคิดลายเส้นเป็นคอซึ่งตอนนี้ผมใช้ Ryzen 5 3600เนี่ยมันมี6 core 12 เทรดก็จ่ายอ้วกกันแน่นอนมันไม่คุ้มค่ากับการใช้งานในบ้านแน่ๆอะไรแบบนั้นก็เลยตัดเรื่องของ Windows Server ทิ้งไปอะไรเงี้ย Red Hat ก็พอได้แต่ไม่ค่อยมีประสบการณ์กับ Red Hat เท่าไหร่แล้ว Red Hat มันพอมันไม่มีประสบการณ์เรื่องของการเซตอัพต่างๆมันก็จะมีความยุ่งยากพอสมควรผมอยากจะได้อะไรที่มันง่ายอะไรเงี้ยจนสุดท้ายอ่ะผมนั่งดูไอช่อง Linus Tech Tip อ่ะคือมันเป็นช่องใน YouTube เนาะเกี่ยวกับพวก IT อะไรพวกนี้นะก็ชอบดูมันดูก็ชอบดูมากอะไรเงี้ย MUFC นะอะไรอย่างนี้ก็เห็นว่าที่ Linus Tech Tip ที่สตูดิโอเขาเนี่ยเขาใช้
ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งOS ตัวหนึ่งชื่อว่า Unlaid เนาะในการที่จะทำพวกเลดการ merge ทันดิสอะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะก็เลยโอเคลองดูเนาะซึ่งหนึ่งในฟีเจอร์ที่ Unlaid มีเนี่ยก็คือเรื่องของ virtual machine ด้วยและมันสามารถที่จะ pass through ตัวการ์ดจอก็คือเหมือนกับว่าคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ครับเราสามารถ on VM ปุ๊บแล้วเราใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นใน VM เนี่ยเหมือนกับมันเป็นเครื่องธรรมดาเครื่องหนึ่งเลยซึ่งข้างล่างมันจะรัน Unlaid แล้วข้างบนมันจะเป็น VM อะไรแบบนั้นซึ่งมันทำให้ตอบสนอง requirement ได้ค่อนข้างดีเลยคือผมไม่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์2เครื่องนึงเป็น NAS เครื่องนึงเป็นเครื่องเล่นเกมแต่ว่าผมเอาเครื่องเดียวนี่แหละเป็น NAS ด้วยแล้วข้างบน on top ด้วย VM เป็นเครื่องเล่นเกมอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้ space ต่างๆการอัปเกรด maintenance เนี่ย cost มันต่ำลงอะไรแบบนั้นก็เป็นออปชันที่ดีมากๆเลยทีเดียวนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของ Unlaid คือ Unlaid เนี่ยมันสามารถรัน Docker Container ได้ซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องว่า Docker Container มันคืออะไรนะฮะเอาเป็นว่ามันเป็นโปรแกรมนึงที่ทำให้เราสามารถรันโปรแกรมแบบแพ็คของมาแล้วก็รันอะไรอย่างเงี้ยไปอ่านในบล็อกแล้วกันในบล็อกผมเคยเขียนแล้วล่ะอะไรแบบนั้นก็มันรัน Docker ได้มันเราสามารถที่จะรันน่าจะ almost application in the world ได้เลยอะไรแบบนั้นซึ่งนอกจากNAS แล้วก็เครื่องเล่นเกมแล้วสิ่งที่เซิร์ฟเวอร์ในบ้านเนี่ยมันเป็นโฮมเซิร์ฟเวอร์จริงๆคือนอกจาก2อย่างนี้คือมันทำพวก Plex Media Server นะคือผมลิฟต์ไฟล์จาก CD อะไรเงี้ยมาทำเป็นอยู่ใน Plex เนาะก็คือรัน Plex เราก็สามารถที่จะดูไฟล์หนังไฟล์การ์ตูนที่เราโหลดมาหรือว่าลิฟต์จาก CD มาจากที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมใช้ Plex ด้วยแล้วผมก็ใช้พวกfirewall IPS IDS ต่างๆอยู่ในบ้านด้วยนะฮะก็คือ set up พวก security system filtering traffic firewall อะไรแบบนี้หลายๆอย่างมากเพราะฉะนั้นการที่ถ้าสมมุติว่าตัว Unlaid มันรัน VM ไม่ได้เนี่ยเราจะต้องเป็นเปิดรัน Docker Container ไม่ได้เนี่ยเราจะต้องไปเปิด VM แล้วเราก็ต้อง install ทั้งหมดลงไปแล้วเราก็คือมันจะยุ่งยากอิเละเขะขามากแล้วกิน resource เครื่องแบบถล่มทลายมากแต่ความโชคดีที่ Unlaid มันรองรับตัว Docker Container ทำให้สคริปต์ที่ผมทำไว้อยู่แล้วคือเมื่อก่อนหน้านี้ที่ผมรันบน Windows คือผมก็ install Docker นะแล้วผมก็มีสคริปต์มี blueprint ของ container ไว้แล้วเนาะมันการที่ผมขยับมาที่ Unlaid แล้วมันเป็น Docker เหมือนกันผมก็แค่เอาไฟล์สคริปต์เดิมไฟล์ Docker Compose เนาะอันเดิมครับมารันในเจ้า Unlaid ก็จะใช้งานได้ตามปกติก็คือผมไม่ต้องเซตอัพใหม่เลย zero configuration at all มันสะดวกมากทุกคนเนี่ยอันนี้คือผมเลยชอบนะและอีกสิ่งหนึ่งที่ Unlaid มันดีซึ่งมันก็บอกในชื่อ Unlaid แล้วแหละคือมันไม่ใช่ Laid งงไหม Unlaid ไม่ใช่ Laid ก็ไม่เชิงซะทีเดียวอะไรแบบนี้คือ Laid เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าโอเคอย่าง Laid 0ก็คือเรา split data ออกมาเป็นแบบสมมติเราใส่ hard disk 4 ลูกใช่ไหมเวลามันเขียนลงไปมันจะเขียนบิตที่1ลงที่ลูกที่1บิต2ลูกที่2 3 4ใช่ไหมไปเรื่อยๆใช่ป่ะซึ่งทำให้ความเร็วมันเนี่ยแบบสุดยอดมาเทิบก็มากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้มันกลายเป็นเรทที่เอาไว้ใช้เพื่อจะทำเป็นพวก sketch disk หรือว่าเก็บข้อมูลที่ชั่วคราวไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้า hard disk ลูกนึง fail ปุ๊บปัญหาคือไอ้3ลูกที่เหลือก็จะอ่านไม่ได้เลยอันนี้คือความชิบหายของเรท0ที่ทำให้เขาไม่ทำเรท0กันใน storage ที่ต้องการความ reliable แล้วก็มีการ protection ต่างๆนะเรท0ไม่ใช่ option หรืออย่างเรท1ก็ตามเนี่ยเรท1คือ mirror rate เนาะก็คือสมมติมี hard disk 2 ลูกที่1เนี่ยเก็บคือ2ลูกนี้จะเก็บข้อมูลเหมือนกันเวลาข้อมูลมันเข้าปุ๊บมันก็จะแฉกปุ๊บ2ลูกอะไรเงี้ยก็จะเก็บข้อมูลเหมือนกันครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้อันนี้คือเรท1อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอื่นๆอีกเช่นเรท5มั้งเรท5เนี่ยจะต่างจากไอเรท2อันที่พูดมาคือฮาร์ดดิสก์แต่ละลูกมันจะมีการเก็บเขาเรียกว่า parity bit มันเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ประเภทหนึ่งเราเรียกว่า XOR เนาะ exclusive OR อะไรแบบเนี้ย parity bit เนี่ยบิตที่1เนี่ยครับบิตที่ parity bit ที่1เนี่ยจะเกิดจากข้อมูลของ hard disk ในบิตที่ข้อมูลในบิตที่1ของ hard disk ลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3ไปเรื่อยจนถึงลูกที่ n เนี่ย XOR กันแล้วได้ออกมาเป็น parity bit 1ตัวเก็บไว้1 section แล้วก็ทำอย่างเงี้ย strive ไปในหลายๆ hard disk เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดสมมุติว่าวันใดวันหนึ่ง hard disk ลูกที่3เสียปุ๊บพังปุ๊บใช่ไหมเราก็แค่ดึง hard disk ลูกที่3ออกแล้วใส่ hard disk ลูกใหม่เปล่าๆลงไปเลยซึ่งถ้าเราบอกว่าแต่ละชั้งมันถูก XOR มาแปลว่ามันเหมือนแก้สมการนะครับเราสามารถที่จะแก้สมการแล้วก็
คืนข้อมูลของรุ่นที่3ออกมาได้เนี่ยทำให้เรทมันมีข้อดีแบบนี้แหละแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเราต้องเก็บ parity bit เนี่ยแน่นอนว่า storage ที่สมมติว่าเราซื้อมา20 เทราไบต์อ่ะเราจะใช้20 เทราไบต์ไม่ได้มันต้องน้อยกว่านั้นอีกก็คือต้องเก็บ parity ด้วยแล้วไหนจะ format แล้วมันมีการอะไรต่างๆทำให้พื้นที่ที่ใช้ได้จริงๆมันเหลือไม่เยอะมากอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้อีกนะอย่าลืมถ้าสมมติว่าใครที่ทำเรทเดี๋ยวผมมาเล่าในคราวถัดไปแล้วกันว่าเรทมันจะต้องมีการอะไรยังไงบ้างนะฮะอะไรแบบนี้ซึ่งอันเรทเนี่ยก็อย่างที่ชื่อมันบอกคือมันไม่ใช่เรท นี่เหมือนมาขายอันเรทเลยเขาไม่ได้จ่ายปะวะ อันเรทเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรทอะแต่ว่าสิ่งที่อันเรทมันทำอะมันจะต่างจากเรททั่วไปหน้าที่ของมันคือมันก็ทำให้ partition ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยอะไรแบบนั้นแต่ทีนี้อันเรทมันเป็น OS สำหรับการทำ NAS เนอะหรือว่า Network Attached Storage ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะถ้าใครที่เข้ามาดูก็น่าจะอยากจะทำ NAS อยู่แล้วละไม่งั้นจะเข้ามาดูทำไมดูปะนะฮะก็อันเรทเนี่ยสิ่งที่มันทำเนี่ยมันจะเหมือนกับสร้างเขาเรียกว่า sharing folder ขึ้นมาตัวหนึ่งคิดอย่างนี้ sharing folder ขึ้นมาตัวหนึ่งใช่ป่ะเช่นบอกว่าเป็น the vault the vault แล้วซึ่งใน hard disk แบบ physical hard disk จริงๆอ่ะสมมติว่าเราใส่ไป5ลูกเนาะเวลามันทำงานคือมันจะมีโปรแกรม Array มันจะมีโปรแกรมของมันอยู่ตรงกลางเวลาเอาข้อมูลเข้ามาปั๊บผ่านแชร์ใช่ไหมมันก็จะเก็บไฟล์ลงไปในฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งเก็บคือปกติตอนเรทมันจะเก็บเป็นบิตซึ่งทำให้เวลามันรีคอนสตรักมันจะมีปัญหาเวลาที่ลูกใดลูกหนึ่งเสียใช่ป่ะแต่ว่าอันเรทเนี่ยความดีงามของมันคือถ้าเกิดสมมติฮาร์ดดิสก์ลูกนี้เสียข้อมูลของลูกนี้ก็จะหายแต่ข้อมูลของลูกที่เหลือก็จะยังอยู่อันนี้คือความดีงามของอันเรทเลยฮะนอกจากนั้นเนี่ยอันเรทก็ยังมี parity bit การทำ parity เนาะเหมือนกับเรท5เลยเพราะฉะนั้นสมมติว่าเรามี5ลูกนี้เป็น parity bit ใช่ไหมสมมุติว่าลูกในลูกหนึ่งสมมติว่าลูกนี้เสียใช่ป่ะเราก็แค่ดึงลูกนี้ออกปึ๊บใช่ไหมแล้วเราก็เอาลูกใหม่เปล่าๆใส่ลงไปปั๊บแล้วมันก็จะ reconstruct ได้เหมือนกันนั้นความดีงามของอันเรทที่เหนือกว่าเรทธรรมดาก็คือถ้าสมมุติว่าฮาร์ดดิสก์เราเนี่ยเสียพร้อมกันมากกว่า1ตัวเช่นบอกว่าเสีย2ตัวถ้าเป็นเรท5ธรรมดาครับเสีย2ลูกเนี่ยend game นะฮะข้อมูลทั้งหมดใน5ลูกนั้นน่ะละก่อยนะแต่อันเรทเนี่ยสมมุติว่ามี parity bit 1ใช่ป่ะแล้วก็มีเสียสมมติ2ลูกนี้เสียเนาะหายอย่างมากสุดเนี่ยก็คือข้อมูลแค่ใน2ลูกนี้เท่านั้นส่วนข้อมูลที่อยู่ใน2ลูกนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิมฮะไม่ corrupted แน่นอนนี่คือความดีของอันเรทแต่ข้อเสียของอันเรทในการทำเนี่ยแบบเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังคือสปีดมันจะช้ากว่าเรทธรรมดาเพราะเรทธรรมดาคือการสปีดบิตใช่ป่ะในระดับบิตเนาะทำให้ transfer data ได้เร็วมากใช่ไหมแต่เจ้าอันเรทเนี่ยคือเรา transfer data เราเป็น hard disk ลูกหนึ่งฟิลเพราะฉะนั้น data rate เนี่ยก็จะต่ำกว่าเรทธรรมดาแน่นอนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาก็รับได้เนาะคือผมบอกว่า NAS ที่ผมใช้งานมันเป็นพวก archival storage อะคือ archive ทุกคนคำว่า archive คือแบบเก็บบันทึกถูกปะมันไม่ใช่ disk ที่ผม active ในการทำงานต่างๆอะไรเงี้ยซึ่ง disk ที่ผม active ในการทำงานอะผมใช้เป็น M.2 อยู่แล้วคือเป็น external M.2 เนาะอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น NAS จริงๆเนี่ยทำหน้าที่แค่ archive แล้วก็สำรองข้อมูลแล้วก็ service พวก security encoding พวกไฟล์วิดีโอต่างๆอะไรแบบนี้ก็คือทำเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องรองอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบนั้นมากกว่าเนอะเพราะฉะนั้นถามว่าผมรับได้ไหมกับการที่ storage มันจะช้าก็รับได้นะเพราะมันเป็น archival ไงและอย่างหนึ่งคือเรามี SSD cache ที่เป็น M.2 ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดัมของลงไปปุ๊บรัวๆใช่ไหมมันก็จะเก็บลง SSD แล้วมันก็ move เข้าhard disk ของเราอัตโนมัติลูกไหนไม่รู้มันจะอัดเข้าไปเองแต่เรา config ได้นะผมจะทำให้ดูอะไรแบบนี้คือมันเป็นความง่ายแบบโคตรง่ายมากแล้วมันเซตอัพง่ายมากทุกคนมันดีมากเสียเงินแล้วมันถูกด้วยถูกกว่า Windows อีกแต่ว่ามันก็อย่างที่ก็บอกก็คือมันเป็นOS สำหรับ NAS อยู่แล้วเนอะเราซื้อของที่มันทำแบบนั้นมามันก็ควรจะต้องทำแบบนั้นได้ถูกไหมไม่งั้นมันจะขายไม่ได้ถูกปะอะไรแบบนั้นแหละโอเคก็ผมลองมาเปิดให้ดูแล้วกันว่าอันเรทที่ผม install ไปเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผมจะได้เล่าให้ฟังเนอะว่ามัน
ผมเซตอัพยังไงบ้างนะแล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างอันนี้เผื่อใครที่จะใช้ Unraid ก็จะได้มาแชร์กันอีกทีนึงนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอตรงนี้ฮะก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในตัวของหน้าคอนฟิกของ Unraid นะคือถ้าสมมติว่าเราไปเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เสียบกับเซิร์ฟเวอร์อยู่อะมันก็จะเป็นคอมมานด์ไลน์แบบเหมือนกับ Linux Login ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคเดี๋ยวผมไม่เปิดให้ดู มันจะเป็นคอมมานด์ไลน์เนอะซึ่งมันอาจจะยากสำหรับบางคนเนอะซึ่ง Unraid เนี่ยเขามีเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เอาไว้ใช้คอนฟิกให้มันง่ายขึ้นอยู่แล้วนะฮะอย่างการเข้าใช้ก็ง่ายมากคือผมเซตชื่อตั้งแต่ตอนที่ผมทำตัว USB boot drive ลืมบอกไปว่าเจ้า Unraid เนี่ยมันจะบูตผ่านแฟลชไดรฟ์อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นมันบูตผ่านฮาร์ดดิสก์ไม่ได้นะครับเพราะลายเส้นมันจะดูจาก GUID ของแฟลชไดรฟ์เป็นหลักนะอะไรแบบนี้โอเคก็อันนี้ผมตั้งชื่อไว้ตั้งแต่ตอนทำตัวบูตแล้วความดีของมันคือมันไม่ต้อง install เว้ยคือมันแค่ทำตัว boot label device กดปั๊บนั่นคือเสร็จแล้วนั่นคือเสร็จแล้วเว้ยทุกคนคือแค่เสียบแล้วบูตคอนฟิกนิดหน่อยใช้งานได้เลยคือฮัลโหลง่ายชิบหายเลยเว้ยอันนี้คือหน้าแรกของ Unraid นะฮะนี่ผมเปิดใน Chrome เนาะผมก็เข้า thevault.local ก็คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ผมชื่อ The Vault นะก็ thevault.local ไปหรือว่าถ้าใครไม่จำชื่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ก็ลองไปดู IP address ถ้าเปิดหน้าจอดูมันจะขึ้นว่า IPv4 address คือเท่านี้แล้วก็เข้าผ่าน IP address ก็ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมก็ใช้เป็น thevault.local ไปก็จะเป็น DNS ก็จะง่ายเนาะ local DNS เอาล่ะก็เข้ามาหน้าแรกนะฮะสิ่งที่เราเห็นก็คือจะบอกว่าเนี่ยเราใช้ชื่อเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ registration ตอนนี้ผมยังเป็น Unraid OS trial อยู่นะคือก่อนหน้านี้ผมทดลองหลายอย่างมากว่าแบบจะใช้หรือไม่ใช้ว่ามันทำในสิ่งที่มันต้องทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมาเล่าปัญหาทีว่าผมเจออะไรมาบ้างนั่นแหละตอนนี้ก็คือเพิ่งมา settle down ได้ว่าแบบมันโอเคแล้วมันนิ่งแล้ว stable แล้วอะไรอย่างเงี้ยซอฟต์แวร์ไม่ได้ผิดนะผิดที่นี่แหละทำไม่เป็นเนี่ยมันก็จะบอกว่าโอเคมาช่วยบอกเราใช้อะไร processor เราเป็นอะไร memory เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือมันจะบอกอยู่ว่า core แล้วก็ hyperthread ของแต่ละ core มันโหลดอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีพวก CPU fixing CPU fix core อะไรเงี้ยผมเล่าอีกทีตอนปัญหาแล้วกันเนี่ยก็จะบอก interface ว่า interface เรา inbound outbound traffic เท่าไหร่อะไรเงี้ยDocker container ตอนนี้ผมยังไม่ได้เซตอัพตัวที่เหลือนะตอนนี้ผมเซตอัพตัวหลักก็คือ Crusader มันจะเป็นตัวไฟล์ transfer อันนี้ทั่วไปไม่มีอะไรใช้จัดการไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์เฉย Plex เนาะก่อนนี้น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วคือเป็น media server แล้วก็ virtual machine ผมรันเป็น Windows 10 อยู่นะฮะสำหรับเล่นเกมแล้วก็จะมีพวกแชร์ต่างๆนะตรงนี้ก็จะเป็นแชร์ก็คือเหมือนคล้ายๆ partition นะครับก็จะเป็นมีเกมมี media มี wall อะไรพวกนี้อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็มีuser ต่างๆในการล็อกอินเข้าใช้อะไรพวกนี้แล้วก็อันนี้เป็นพวก parity checking แล้วก็ disinformation เนาะมันก็จะมีพวกdis parity เราใช้ parity ลูกนึงแล้วก็มีเนี่ย1 2 3 4 5ลูก cache อีกอะไรเงี้ยแล้วก็มี unassign ที่ผมยังไม่ได้จัดการกับมันนะเดี๋ยวผมมาเล่าว่าทำไมต้องจัดการการใช้งานของมันคือง่ายมากครับแค่ก่อนถ้าเราใช้งานปกติเปิดเข้ามาครั้งแรกครับมันจะให้เราเซตอัพเลยว่าเลือกเลยเป็น list drop down จิ้มเลยว่าเนี่ยนะถ้าเนี่ยลูกเนี้ยจะเอาเป็นแคชลูกเนี้ยจะเอาเป็นดิส1 2 3 4ได้หมดแล้วก็เลือกเลย parity cache อะไรพวกเนี้ยง่ายมากแล้วก็กด start แล้วมันจะจัดการของมันเองเดี๋ยวมันเช็ค parity เองทำอะไรเองทุกอย่างไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วก็มีพวกแชร์ที่จัดการเรื่องของการแชร์เนอะว่าเราจะแชร์ partition เช่นมันจะเป็น partition แล้วก็เป็น drive นึงนะเช่นบอกว่าโอเค the vault เนี่ยคือ main storage อย่างเงี้ยผมแชร์ยังไงแบบผ่าน SMB เนาะแล้วก็ใช้แคชไหมอะไรเงี้ยซึ่งแคชมันก็จะมีความดีงามพระรามแปลกของมันอีกว่าเช่นแคชเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าถ้าเราตอบว่า yes คือเหมือนกับมันจะมีตัวเลือกเนาะถ้าเราบอกว่า yes คือมันจะ move ข้อมูลจากแคชไปที่ array คือตัว hard disk ของเรานะฮะสมมติว่าเราดัมฟุตเทจลงไปปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะผ่านถึงเวลาสักแป๊บนึงที่เรา schedule ไว้มันก็จะ move ข้อมูลของเราไปที่ array ที่ตัว hard disk ของเราหรือมันจะมีกลับกันคือ prefer คือเอาข้อมูลจาก hard disk ครับเก็บลง SSD ไว้คาไว้ตลอดเลยเช่นข้อมูลที่ใช้แบบนี้มันจะมีพวกเช่นตัว disk image ของ VM อะไรแบบนี้ซึ่งเราไม่อยากจะรัน VM บน hard disk รอบ 5,400 ลา per minute อยู่แล้วถูกปะมันไม่เวิร์กแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราก็แคชมันไว้สิอะไรอย่างเงี้ยก็จะจบเนาะ
อันนี้คือเรื่องของแชร์เราสามารถ set up security ได้อะไรได้เนาะแล้วก็ plug in plug in อันนี้ผมลงมันจะมีพวก community plug in อย่างเงี้ยลองไปเสิร์ชดูถ้าใครใช้ Alert มันจะมีแบบ plug in อะไรเยอะมากแล้วก็มี Docker เนาะก็ run Docker container สามารถสร้าง container ใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เขียน script อะไรได้หมดเลยนะฮะ VM ก็ virtual machine เนาะก็ของไว้สร้าง virtual machine สำหรับการทำงานใช้งานอะไรต่างๆนะฮะก็เดี๋ยวผมมาเล่าอีกทีนึงมีแอปอันนี้เป็น community นะฮะ plugin ที่จะสามารถที่จะลง install แอปอะไรได้ก็แนะนำว่าอันนี้ใช้ความระมัดระวังในการใช้งานนิดนึงเพราะว่ามันเป็น third party นะฮะก็อาจจะมีปัญหาในภายหลังได้แล้วก็ tools ต่างๆอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้คือคร่าวๆของ Alert ว่ามันทำอะไรได้บ้างมันทำอะไรได้เยอะมากคือมันค่อนข้างจะเป็นตัว OS ที่ค่อนข้าง ready to use มากคอนฟิกง่ายใช้งานง่ายคือจริงๆผมว่าไม่ต้องเป็นคนที่รู้คอมพิวเตอร์เยอะก็น่าจะทำได้นะเพราะว่ามันกดอย่างเดียวเลยอะอะไรแบบนั้นส่วนราคาเนี่ยถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงเลยนะคือราคามันจะคิดตามจำนวน storage ที่เราเติมลงไปเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เบสิกก็คือแบบใส่ได้6ลูกอย่างเงี้ยก็จะ59เหรียญ plus ใส่ได้12ลูก89เหรียญหรือว่า Pro 129เหรียญอย่างเงี้ยใส่ได้กี่ลูกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีลิมิตของมันอยู่นะว่าใน1 array อ่ะใน1 server เราสามารถใส่ตัว disk อ่ะได้เท่าไหร่วันนี้ผมจำไม่ได้น่าจะ30-60มั้งจำไม่ได้แล้วอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดหนึ่งของ array ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ในบ้านอ่ะมันไม่มีทางถึงอยู่แล้วเว้ยบ้าว่าใส่ไป60ลูกในบ้านแกเก็บอะไรวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงอะไรที่เครื่องนั่นแหละก็เนี่ยคือความดีงามของ Alert ที่เอามาแชร์กันส่วนการเซตอัพก็ดูเหมือนจะราบรื่นใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ราบรื่นอย่างที่คิดหรอกไม่มีบ้าทั้งเส้นบนโลกที่มันราบรื่นฮะคือปัญหาที่ผมเจอเนี่ยมันมีปัญหาตอนที่ผมตั้งแต่ตอนเซตอัพเลยเซตอัพอันที่แรกนะที่เจอก็คือเซตอัพไปแล้วเกิดสมมติว่า System มัน crash หรือว่าผมคอนฟิกอะไรผิดอย่างเงี้ยแล้วพอผมกดแบบ force restart ปุ๊บอะกลับมา Docker Container มันจะใช้ไม่ได้เลยเว้ยมันจะใช้อะไรไม่ได้เลย VM จะใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่ตัว NAS Service SMB Service อย่างเดียวอะซึ่งวิธีแก้คือไม่รู้เว้ยคือผมก็ format flash drive แล้วผมก็ก็คือทำ boot media ใหม่ set up ใหม่อะไรเงี้ยหมดเลยซึ่งแบบโคตรเสียเวลานะฮะโชคดีที่มันยังไม่มีข้อมูลอยู่ใน hard disk นะก็ทำให้ปวดหัวปวดกระบันมากเลยนะฮะอันนี้คือปัญหาแรกที่เจอฮะส่วนปัญหาถัดไปคือเรื่องของการทำตัว VM คือผมมีปัญหาหนักมากคือตอนนั้นเข้าใจว่าผมไม่เพิ่งใช้ Alert ได้ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มต้นได้ง่ายคือตอนทำ VM คือเราต้องเอาตัว boot media เนาะ boot media ใส่ลงไปในตัว attach ใน VM เนาะซึ่งถามว่าแล้วเราจะยัด boot media ยังไงถ้าสมมติมันเป็น PC ธรรมดาเนี่ยเราแค่เอาไปวางไปที่1แล้วเราก็ browse กดโอ๊ะใช่ไหมแต่มันไม่ใช่อันนี้มันจะต้องมีการ copy ไฟล์ไปที่ ISOS ของที่เป็นแชร์หนึ่งใน Alert ซึ่งเราต้องไป enable มันแล้วก็เปิด public ให้เราเข้าไปได้เนอะแล้วเราก็ copy แล้วค่อยปิดแล้วก็ถึงจะเปิดกดเลือกในตัวตอน set up VM ได้อะไรแบบเนี้ยคือมันจะมีปัญหาแบบอย่างเงี้ยคือซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ากูทำไม่เป็นแค่นั้นเลยซึ่งเอาตรงๆคือการ search community ค่อนข้างไม่ใหญ่มากแต่ก็ใหญ่แต่ก็ถือว่าใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นนะถ้าเทียบกับ OS NAS OS อื่นๆเช่น Free NAS อะไรเงี้ยซึ่ง Free NAS ใหญ่กว่าอยู่แล้ว เพราะมันฟรีไงแต่อันนี้มันไม่ใช่ไงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความยุ่งยากในการจัดการเรื่องแบบเนี้ยพอสมควรเลยอันนี้ก็คือปัญหาหนึ่งส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่เจอจนแบบยอมแพ้ไปรอบนึงแล้วก็กลับมาทำใหม่ก็คือเรื่องของการ pass through ตัวการ์ดจอการ์ดจอมันคืออยากจะใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่จอที่ต่อกับเซิร์ฟเวอร์เมาส์คีย์บอร์ดที่ต่อกับเซิร์ฟเวอร์แล้วรัน Windows ขึ้นมาบนจอโดยที่แบบไม่ต้องสลับไปสลับมาซึ่งมันจะต้องทำ GPU pass through เว้ยแล้วทีนี้เราทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีคือมันไม่ได้เลยไม่ได้สักทีแบบหงุดหงิดมากพอทำไปมันก็errorแบบหา device ไม่เจออะไรเงี้ยเพราะมันจะมีเรื่องของการ grouping ตัว PCIe อะไรเงี้ยซึ่งในการ์ดจอเรามันจะมีทั้งการ์ดซาวด์แล้วก็มีทั้งตัว GPU ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่อยู่ในกลุ่ม IMMO อะไรสักอย่างไม่รู้อยู่ในกลุ่มเดียวกันมันจะใช้งานไม่ได้เว้ยมันจะ pass through การ์ดจอไม่ได้ซึ่งตอนแรกไม่รู้ว่ามัน
มันยังไงอ่ะก็เลยแบบไม่ได้เปิดพอไม่ได้เปิดมันก็จะทำอะไรแบบมัน create VM ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนที่ทำเสร็จแล้วทำมาปุ๊บมันก็ขึ้นแบบหน้าจอดำอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันเรา pass through มันไม่ครบไงที่มันเป็น address เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยอยู่พอสมควรและปัญหาสุดท้ายที่เอาเกือบสุดท้ายแล้วกันที่ตอนนี้เจอนะฮะคือในเครื่องนี้อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือมันมี capture card ของ Elgato เนอะมัน pass through ยังไม่ได้เท่าที่อ่านมาตอนนี้นะมันยัง pass through ไม่ได้คนที่ใช้รุ่นเดียวกันนะวิธีแก้ปัญหาชั่วคราวตอนนี้คือผมใส่ SSD เข้าไปเนอะไอ้240กิกนั่นน่ะผมจะ install Windows คือทำเป็น dual boot นั่นเองก็คือพอผมจะcast เกมจะใช้ capture card ใช่ไหมผมก็ปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ reboot แล้วก็ cast เกมได้ตามปกติอะไรแบบนั้นอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดตัวหนึ่งที่ผมยังหาวิธีแก้ไม่ได้นะฮะก็มันจะมีปัญหาอีกตัวหนึ่งมันก็ไม่เชิงว่าปัญหาหรอกอันนี้มันไม่ใช่ปัญหาที่ซอฟต์แวร์ทีเดียวแต่มันเป็นปัญหาที่ฮาร์ดแวร์ของเรามากกว่าคือเวลาเราเล่นเกมบางครั้งนะครับอย่างที่ทราบนะว่า VM เนี่ยเอาตรงๆมันก็ไม่ใช่มันก็ทำมาให้เหมือนคอมเครื่องหนึ่งจริงๆแต่ถามว่ามันเหมือนได้ 100% ไหมก็ไม่สักทีเดียวเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องมีแอปพลิเคชันมีซอฟต์แวร์ตัวนึงเนอะเพื่อที่จะช่วยในการ manage คือ hypervisor เนอะในการ manage พวกresource timing ต่างๆอะไรพวกนี้ซึ่งพวกตอนนี้ที่เจอปัญหาคือเรื่องของ CPU แน่นอนเพราะว่า GPU เราไม่ได้ใช้งานใน Unraid เลยคือเราใช้งานใน VM อย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็คือ GPU ก็คือ individually isolated เลยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการทำผ่าน hypervisor เท่าไหร่อะไรแบบนี้แต่ปัญหามันอยู่ที่ CPU มากกว่าเพราะว่า CPU เนี่ยเอาตรงๆคือเราบอกว่าเรามีทั้งหมด6 core 12 thread แต่เอาจริงๆคือถามว่ามันพอสำหรับแอปพลิเคชันที่เราใช้งานไหมเราตอบว่ามันไม่พอเว้ยแล้วยิ่งการ management resource management ของ CPU resource management ของเจ้าตัว hypervisor ตัวเนี้ยเล่นเกมบางทีเกมที่มันหนักหนักมากๆเลยเล่นแล้วมันจะกระตุกนิดหน่อยเวลาเราแบบว่าสะอึกมันสะอึกเวลาเรารันอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังไปนิดนึงก็ดีอันนี้ก็เป็นข้อเสียอันนึงละกันแต่ผมว่านะถ้าสมมติว่าเราเพิ่ม CPU core เข้าไปไปอีกเหมือนกับว่าอัพตัว CPU ให้มันรุ่นที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกมีคอเยอะขึ้นไปอีกผมว่าปัญหานี้ก็น่าจะโอเคไม่น่าจะแย่เท่านี้นะฮะคือผมเลยบอกว่าผมมีแผนที่จะอัพเป็นซีนอนนะฮะ อะไรแบบนั้นอันนี้ก็คือปัญหาคร่าวๆที่เจอมานะฮะหลักๆเข้าการใช้งานก็แฮปปี้ดีฮะคือการ transfer ไฟล์ก็เร็วทำงานได้เร็วขึ้นเก็บไฟล์ได้เยอะขึ้นแล้วก็โอกาสที่ข้อมูลจะหายก็น้อยลงเพราะหายเพราะเสียนะไม่ได้ว่าโดนยกเขานะหายเพราะเสียก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยการอัปเกรดครั้งนี้ก็ถือว่าใช้ได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละก่อนที่จะเพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้าไปอีกนะ คือต้องยอมรับว่าช่วงนี้ใช้ฮาร์ดดิสก์เยอะมากแล้วก็วิดีโอที่ทำช่วงหลังก็มีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะมันก็จะแบบกินฮาร์ดดิสก์นะเข้าไปใหญ่เลยเอาละฮะก็ประมาณนี้ก็น่าจะจบการทำ NAS อัปเกรด NAS เพียงเท่านี้แหละถ้าใครอยากทำ NAS ก็ลองมาถามก็ได้ครับไม่เป็นไรคือตอบได้ อะไรแบบนั้นก็ลองมาถามก็ได้ฮะหรือว่าใครที่ทำไว้อยู่แล้วนะฮะก็ลองมาแนะนำให้เราฟังได้นะฮะว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็หรือว่าใครอยากจะให้เราทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้ฮะก็ถ้าทำได้ก็จะทำนะฮะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะตามช่องทางของคิวทางด้านนี่เลยนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้าคลิปหน้าหรือบล็อกหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะบ๊ายบาย